วัสดีค่ะคุณผู้ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะพิมพ์จะมาแชร์สูตรนะคะโกโก้มิ้นท์นมสดนะคะเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยนะคะแก้วแรกนะคะเราจะทำโกโก้นะคะไว้ก่อนนะคะที่สำหรับไว้ท็อปนะคะเราจะใส่น้ำร้อนไปที่50 ml นะคะแล้วใส่ผงโกโก้ 100% นะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถใช้ของยี่ห้อทิวลิปสีเข้มได้เลยนะคะแต่ขอให้เน้นเป็นโกโก้ 100% ค่ะเราจะใส่ผงโกโก้นะคะ 100% 1 ช้อนแบบนี้นะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วเราก็จะคนค่ะคนให้โกโก้นะคะเข้าละลายนะคะคนให้โกโก้ละลายกับน้ำร้อนก่อนนะคะคนให้โกโก้ละลายกับน้ำร้อนแล้วเราพักไว้นะคะแล้วเราก็จะมาทำส่วนมิ้นท์นมสดนะคะซึ่งแก้วนี้มันจะแบ่งชั้นเป็นแบบทูโทนนะคะโกโก้มิ้นท์นมสดแบบทูโทนนะคะแก้วที่2นะคะเราจะมาทำส่วนของตัวนมสดมิ้นท์นะคะแก้วนี้เราพักไปก่อนแล้วเรามาทำแก้วนี้นมสดมิ้นท์เราจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่100 ml นะคะน้ำร้อน100 ml นะคะใส่ลงไปครีมเทียมนะคะ2 ช้อนโต๊ะนะคะครีมเทียม2 ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปคนค่ะคนให้ครีมเทียมละลายเราจะใส่นมข้นหวานอยู่ที่30 mlใส่มิ้นท์ไซรัปนะคะวันนี้พิมพ์ใช้ของยี่ห้อลองบีทนะคะลองบีทแบบนี้นะคะใช้ของยี่ห้อลองบีทนะคะเป็นไซรัปมิ้นท์ไซรัปเข้มข้นแบบนี้นะคะ30 ml ค่ะใส่ลงไปสูตรนี้จะเป็นหวานปกตินะคะแล้วเราจะตามด้วยนมข้นจืดนะคะ30 ml นะคะใส่ลงไปนะคะนมข้นจืด30 ml ใส่ลงไปค่ะตักน้ำแข็งเต็มแก้ว22 ออนนะคะสูตรนี้เป็นสูตรแก้ว22 ออนนะคะเมื่อใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว22 ออนแล้วเราจะใส่ส่วนที่เป็นนมสดมิ้นท์ลงไปก่อนนะคะเราจะเทนมสดมิ้นท์ท็อปลงไปก่อนนะคะแล้วเราจะท็อปด้วยโกโก้เข้มข้นของเรานะคะปิดฝาท็อปด้วยโกโก้จนหมดเลยนะคะแล้วเราจะท็อปด้วยฟองนมอีกทีหนึ่งค่ะนมข้นจืดเนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นนมสดได้เลยนะคะจะใช้เป็นนมสดดัชมิลหรือนมสดยี่ห้อเมจิก็ได้นะคะแต่ใช้นมสดก็ได้นะคะแล้วเราจะตีฟองนมนะคะด้วยนมสดนะคะเราจะท็อปด้วยฟองนมนะคะเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะตีได้ง่ายๆนะคะด้วยการตีฟองนมไฟฟ้า
ฟ้าแต่มือแบบนี้นะคะแบบตีได้ง่ายๆเลยนะคะแช่นมให้เย็นจัดๆเลยค่ะแล้วก็แช่แก้วที่เราจะนำมาตีเนี่ยค่ะแช่ในถังน้ำแข็งเย็นจัดเลยเราก็จะทอดแก้ว22 ออนเสร็จแล้วค่ะหน้าตาโกโก้มิ้นท์นมสดทูโทนนะคะโกโก้มิ้นท์นมสดทูโทนนะคะด้วยไซรัปมิ้นท์ของลองบีทนะคะแบบนี้น่าทานไหมคะเสร็จแล้วค่ะเป็นเมนูที่ยอดฮิตอยู่ในขณะนี้นะคะ